อย่างเช่นวันนี้ดาก็มองเห็นความรักของคนไทยในอะไรทุกคนน่ารัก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 ก็เลยดาอยากจะขอบคุณทุกคนนะคะมีเพลงหนึ่งที่ดาชอบในอัลบั้มแรกมากๆอยากจะขอบคุณทุกคนและอยากจะบอกทุกคนในวันนี้ว่าอยากให้ทุกคนเก็บความทรงจำในวันนี้ไว้เป็นเหมือนชื่อเพลงของดาชื่อเพลงว่าสิ่งสำคัญ